สวัสดีค่ะวันนี้กลับมาพบกับนิมอีกครั้งนะคะในรายการใครๆก็เข้าครัวค่ะวันนี้นะคะนิมมีอีก1เมนูค่ะชื่อบราวนี่วาเลนไทน์นะคะเป็นบราวนี่ที่แบบมีความหนึบหนับมากเลยค่ะแล้วก็พิเศษกว่าตัวอื่นๆคือเราใส่ตัวช็อกโกแลตจริงลงไปด้วยนะคะแล้วก็พิเศษก็คือนิมเนี่ยจะทำเป็นรูปหัวใจค่ะเพื่อนำไปมอบให้กับคนที่คุณรักในวันวาเลนไทน์ได้ด้วยนะคะแล้วก็ถ้าอยากรู้ว่าการตกแต่งที่จะมีหลากหลายสไตล์เพื่อให้เหมาะกับวาเลนไทน์ยังไงเดี๋ยวมาดูส่วนผสมกันเลยค่ะส่วนผสมของเมนูบราวนี่วาเลนไทน์มีดังนี้ค่ะช็อกโกแลตชิพค่ะผงโกโก้แป้งอเนกประสงค์เนยจืดน้ำตาลกลิ่นวานิลลาวันนี้เราใช้แบบผงนะคะเกลือและไข่ไก่ค่ะอีกส่วนหนึ่งมาดูการตกแต่งหน้ากันค่ะส่วนผสมของการตกแต่งเมนูบราวนี่วาเลนไทน์นะคะวันนี้เราเลือกใช้เป็นช็อกโกแลตคอมเพลสีชมพูนะคะหรือว่าถ้าไม่มีก็ใช้สีขาวก็ได้สตรอเบอรี่ค่ะแล้วก็เกล็ดน้ำตาลหลากสีค่ะพร้อมแล้วไปลงมือทำกันเลยค่ะโอเคค่ะเราจะมาเริ่มทำสูตรบราวนี่วาเลนไทน์กันเลยค่ะก็สูตรนี้นะคะบราวนี่จะมีความหนึบมากๆเลยนะคะก็อันดับแรกค่ะเราใส่เนยนะคะลงไปเนยแนะนำเป็นเนยเย็นนะคะห้ามละลายแล้วนะคะตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะทั้งหมดเลยนะคะตีนะคะเราใช้ความเร็วระดับปานกลางค่ะค่ะตอนนี้เนื้อก็เข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะตามด้วยไข่ไก่นะคะใส่ลงไปทั้งฟองเลยก็ตีต่อค่ะตอนนี้ก็ไข่เริ่มเข้ากันแล้วนะคะเราจะตีไม่นานนะคะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเละก็ใส่ส่วนผสมที่เป็นของแห้งทั้งหมดลงไปนะคะได้เลยเนาะของโกโก้กลิ่นวานิลลาแบบผงแล้วก็เกลือค่ะโอเคตีต่อนะคะตอนนี้ก็เข้ากันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนิมก็จะใส่เป็นช็อกโกแลตชิพปิดท้ายค่ะจริงๆพอใส่ช็อกโกแลตชิพเราแค่เหมือนคนตีให้เขาพอเข้ากันแค่นั้นเองนะคะแบบแป๊บเดียวเลยเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะก็เดี๋ยวนิมจะนำไปใส่ถาดเพื่อเตรียมอบค่ะเดี๋ยวกลับมาดูกันค่ะโอเคค่ะก็เรียบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนิมก็จะเข้าเตาอบนะคะเป็นไฟบนล่างพัดลมอุณหภูมิอยู่ที่175องศาเซลเซียสนะคะก็ให้เริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 12-18 นาทีค่ะค่ะแล้วนี่นะคะก็เป็นตัวบราวนี่ที่อบเรียบร้อยแล้วนะคะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ18 นาทีนะคะก็เดี๋ยวเราจะต้องนำไปเซตตัวในตู้เย็นนิมก็จะตัดให้เป็นชิ้นๆก่อนแล้วก็เข้าตู้เย็นนะคะค่ะและนี่นะคะก็เป็นในส่วนของบราวนี่ที่ออกมาจากช่องฟรีซเรียบร้อยแล้วอาจจะแข็งนิดนึงนะคะหลังจากนั้นค่ะเราก็จะเลือกเป็นคัตเตอร์รูปหัวใจค่ะเพื่อเอามาตัดนะคะก็เลือกตัดได้เลยแข็งนิดนึงเพราะว่ามันอยู่ในช่องแข็งมานะคะโอเค1อันนะคะมีความหนึบนิดนึงนะคะแล้วก็อีกอันนึงแอบแข็งมาก ถ้าเกิดว่าใครแบบอยากให้มันตัดง่ายขึ้นก็ทิ้งไว้ข้างนอกสักครู่ก่อนนะคะแต่ว่าตัดแข็งๆมันก็จะมีความกรอบอยู่
ไม่อยากกดลงเพราะว่าเดี๋ยวหน้ามันจะไม่สวยก็เลยเอาขึ้นแทนนะคะอุ๊ยโอเคเรียบร้อยนะคะงั้นก็เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งตัวหน้าบราวนี่กันนะคะนิมก็จะใช้ตัวช็อกโกแลตสีชมพูตัวนี้ค่ะละลายไมโครเวฟเรียบร้อยแล้วนะคะก็ 10-20 วินาทีแล้วก็มาราดนะคะอยากได้เป็นเส้นๆแต่ว่าไม่รู้จะได้หรือเปล่าขอลองโอเคแล้วก็ราดไปนะช็อกโกแลตโอเคค่ะหลังจากนั้นนะคะก็มีเพิ่มความสวยงามด้วยสตรอเบอรี่ให้เข้ากับตัววาเลนไทน์สตรอเบอรี่นะคะก็โรยเกล็ดนิดนึงถ้าเกิดว่าใครแบบชอบทานสตรอเบอรี่เยอะๆก็ใส่2ลูกก็ได้นะคะโอเคเรียบร้อยแล้วค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับสูตรบราวนี่วาเลนไทน์ค่ะจะบอกว่าสูตรนี้เนี่ยค่ะมีความแบบหนึบมากเลยค่ะถ้าเกิดแฟนได้ทานนี้ต้องรักต้องหลงแน่ๆค่ะก็เติมสตรอเบอรี่อีกนิดนึงนะคะถ้าเกิดว่าใครนะคะอยากได้เมนูเก๋ๆอร่อยๆแล้วก็ให้แฟนรักแฟนหลงแบบนี้นะคะสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์ foodtravel.tv ค่ะสำหรับวันนี้นิมลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย